บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะครบรสก็ต้องใส่ผงเครื่องปรุงนะครับแต่แล้วคนที่ชอบก็ต้องตกใจเมื่อได้รับแชร์บอกว่าระวังผงรสที่ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจุดไฟติดเพราะมีดินประสิวอยู่เยอะมากชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ผมจึงเดินทางไปสอบถามที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลผงปรุงรสมีดินประสิวจริงเหรอครับเรื่องนี้ไม่น่าจริงนะคะคือดินประสิวเนี่ยไม่มีหน้าที่ความจำเป็นอะไรเลยในการทำผงปรุงรสดินประสิวหรือโพแทสเซียมไนเตรตใช้ทำดอกไม้ไฟดินปืนแต่ก็มีการใช้สารกลุ่มไนเตรตนี้ในอาหารได้ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกไส้กรอกแหนมเนี่ยเพราะว่าดินประสิวเนี่ยจะช่วยให้เนื้อสัตว์มีสีชมพูดูน่ารับประทานแล้วก็จะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Clostridium botulinum เราทดลองเผาพิสูจน์ผงเครื่องปรุงพร้อมด้วยพริกเกลือและน้ำตาลแต่ไม่พบการลุกพรึบติดไฟแบบในคลิปสักอย่างเดียวมันไม่เกิดประกายไฟอย่างที่ในคลิปแต่ว่ามันจะเผาไหม้เป็นเหมือนกับเป็นถ่านเป็นคาร์บอนอย่างเงี้ยสันนิษฐานว่ามันอาจจะมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันหรือเปล่าในผงเครื่องปรุงที่อยู่ในคลิปนี้เริ่มถูกแชร์กันในเว็บไซต์ภาษารัสเซียช่วงกลางปี 2558 ครับมีหลายคนมาลองเผาดูบ้างแต่ก็ไม่มีใครเจอการติดไฟแบบในคลิปตกลงแล้วผงในคลิปนั้นคืออะไรผมจึงเดินทางไปสอบถามกับนักเคมีที่จุฬาตอนแรกที่เห็นคลิปก็ตกใจว่าไหม้แบบคู่ครั้งแรกเนี่ยมองไปถึงพวกวัตถุจุดระเบิดทั้งหลายแต่ก็ค้านกับความคิดในใจว่ามันไม่น่าจะอยู่ในอาหารสมมติฐานแรกคือสารบอแร็กซ์และโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์ที่เคยมีรายงานว่าใช้ทำผงชูรสปลอมปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ไวไฟอะไรขนาดนั้นทีนี้เราก็เลยลองว่าถ้าอย่างนั้นมันอาจจะเป็นดินประสิวอย่างที่เขาว่ากันทีนี้ถ้าเกิดใช้ดินประสิวล้วนๆมาลองเผาดูก็พบว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ไวอะไรขนาดนั้นก็เลยลองเอาน้ำตาลแล้วก็ลองผสมกับดินประสิวก็จะเห็นว่ามันมีการลุกพรึบขึ้นมาดินประสิวผสมน้ำตาลให้ภาพใกล้เคียงกับในคลิปเราจึงมาลองกับผงเครื่องปรุงบ้างส่วนหนึ่งเนี่ยเราเอามาเผาเลยไม่ได้ติดปะทุเหมือนในคลิปเลยแต่อีกส่วนหนึ่งเอามาผสมกับดินประสิวประมาณ1:1แล้วเราก็จะพบว่าความร้อนแรงของการเผาไหม้เกิดขึ้นแต่ว่าในคลิปเนี่ยแรงกว่าเยอะก็เป็นไปได้สูงว่าเขาใส่เยอะกว่าเยอะใส่อะไรก็ไม่รู้แหละที่มันช่วยให้การปะทุไฟเกิดขึ้นในลักษณะที่คล้ายคลึงกันดังนั้นหากจะให้เผาไหม้แบบในคลิปต้องผสมสารปะทุปริมาณมากซึ่งคงปลอมปนซ่อนเร้นกันไม่ได้ขณะที่ผงปรุงบะหมี่ที่ขายทั่วไปในไทยเผาแล้วก็ไม่เป็นแบบในคลิปดังนั้นผู้บริโภคจึงไม่ต้องกังวลไม่รู้ว่าคลิปถูกผลิตด้วยความสัตย์จริงหรือเปล่าก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเอาผงของสิ่งต่างๆมาเผานะคะแล้วการเผาก็ไม่ได้บอกอะไรได้ทุกอย่างผงเครื่องปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่จำหน่ายในประเทศไทยจะมีการแจ้งไว้บนฉลากอยู่แล้วส่วนประกอบที่ใช้เนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่แล้วไม่อันตรายแต่ก็อย่ากินจนโซเดียมเกินนะครับสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับคิดนิดนึงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในมากกว่าที่จะแบบตกใจแล้วก็พานจะไม่กินหรือพานจะไปโจมตีใครเราได้ทดสอบแล้วเครื่องปรุงที่มีมาตรฐานในบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนอย่างในคลิปเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะแชร์ต่อค่ะไม่ว่ามื้อไหนอาหารใดก็ควรพึงตรวจสอบแหล่งที่มาให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับเข้าไปที่เพื่อนแล้วพิมพ์ @tnamcot หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อรวมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์